เอาแค่อาคารนะคะที่พี่อ๋อจะบอกก็คือพอแค่รูปของอาคารเนี่ยตรงนี้ก็จะเริ่มมีปัญหาแล้วเหตุผลเพราะว่าถ้าถามพี่อ๋ออ่ะสีที่ใช้อ่ะสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือคนในตึกนี้ทั้งตึกเนี่ยมันจะมีสิ่งหนึ่งคอมมอนก็คือมีความเป็นโลกส่วนตัวสูงมากที่สำคัญด้วยตัวเลขอ่ะมันทำให้เราเห็นเลยว่าคนที่เนี่ยจะแบ่งเป็นฝักเป็นฝ่ายแล้วเป็นก๊กเป็นเหล่าแล้วก็กัดกันข้างหลังมีเป็นทีมคือมันก็จะเป็นลักษณะแบบว่าแผนกชั้นแผนกใช่แล้วก็จะก่อซิปแม้กระทั่งในแผนกเดียวกันแม่ยังเป็นก๊กเป็นเหล่าเลยแล้วก็ที่สำคัญก็คือมันเหมือนเอาผู้หญิงหลายๆคนมารวมกันแล้วมันก็ก่อซิปเป็นข้างหลังมันก็สร้างปัญหานึกออกไหมจะมีคลื่นใต้น้ำตลอดใช่มันจะมีคลื่นใต้น้ำตลอดเวลาเหตุผลเพราะว่าคุณรู้อยู่แล้วถ้าให้พูดกันจริงคือสีขาวไม่ดีกับตึกนี้แต่คุณดูสิ่งที่มันเป็นหน้าต่างทั้งหมดคุณดันทำอลูมิเนียมเฟรมสีขาวหมดเลยซึ่งจริงมันต้องเป็นเฟรมสีดำก็มีถูกปะแต่พอคุณทำเป็นสีขาวสิ่งที่เกิดขึ้นคำว่าหน้าต่างเนี่ยมันคือการเปิดระบายแต่คนที่เนี่ยมีสิ่งหนึ่งอินคอมมอนก็คือไม่มีใครเปิดไม่เปิดหน้าต่างแล้วมันรอระเบิดอ่ะนึกออกไหมมันเหมือนมันสะสมแล้วก็รอระเบิดตุ้มก็เวลาทะเลาะกันทีก็ใหญ่เลยแล้วก็ต้องบอกว่าสิ่งหนึ่งที่พี่อ๋อค่อนข้างกังวลมากๆก็คือลักษณะของการสร้างคุณสร้างบ้านในรูปแบบนี้หลังคาที่เป็นแบบนี้มันจะทำให้เกิดอารมณ์ดีขึ้นในทุกช่วงเวลาก็คือไม่เอาแล้วกูเหนื่อยมากที่กูอยากจะรีไทร์แล้วกูไม่อยากทำแล้วกูเบื่อกูมันทำไมมันถึงมีแต่ปัญหาทำไมถึงมีแต่เรื่องหมายถึงเจ้าของหรือตัวคนที่ทำงานที่นี่อารมณ์เจ้าของอันนี้คือเจ้าของล้วนๆเลยค่ะคืออารมณ์เจ้าของเนี่ยจะมีอารมณ์นี้ในทุกๆ 3-6 เดือนอารมณ์นี้มีบางทีแบบปัญหาจุ๊บจิ๊บนั่นแบบไม่อยากจะอยู่เฮ้ยทำไมฉันเหนื่อยแบบนี้พอมันเหนื่อยแล้วแบบแต่มันจะมีอย่างเงี้ยเรื่อยๆและตลอดเวลาสาเหตุเพราะว่าหลังคาที่ทำอ่ะหลังคาไม่ควรเป็นสี่เหลี่ยมหลังคาที่เป็นแฟลตแล้วสี่เหลี่ยมแบบเนี้ยมันทำให้เกิดอารมณ์นี้แล้วที่สำคัญอ่ะมันทำให้เกิดปัญหาค่อนข้างเยอะแล้วด้วยความที่สีหลังคาพี่อ๋ออยากจะบอกว่าคนที่เนี้ยจริงๆคุณจะต้องหาเงินแล้วก็กำไรได้มากกว่านี้ถ้าของไม่เสียเพราะว่าคนที่เนี้ยจะจัดเก็บของถ้าไม่หายก็เสียส่วนใหญ่จะหายคือไม่รู้แต่ว่ามันจะหายกับเสีย2 อย่างแล้วเยอะมากเมื่อคุณเอามาคำนวณคุณจะเห็นเลยว่ามันเป็นปริมาณที่ค่อนข้างเยอะแล้วบอกได้เลยว่ามันคือกำไรที่หายไปนะคะแล้วก็ต้องบอกเลยว่าที่มันประหลาดก็คือลูกน้องแต่ละคนที่อยู่ที่เนี่ยกับมีอารมณ์ของความรู้สึกที่ว่าพวกกูทำดีที่สุดแล้วมึงยาวอะไรจากกูอีกปกติเวลาเราเป็นนายเขาก็จะต้องเกรงใจเราแต่มันกลับกลายเป็นว่าคนทำงานที่เนี่ยกลับมีความรู้สึกว่าแล้วมึงยาวไงอะไรอย่างเงี้ยไม่บอกว่าแล้วก็มีอารมณ์นึงด้วยค่ะพี่อ๋อที่แบบว่ามีความรู้สึกว่าเด็กเขามีศักยภาพมากกว่านี้นะแต่ทำไมเขาทำได้แค่นี้เหมือนเขาทำไม่สุดค่ะเพราะว่าเขามีความรู้สึกว่าเขาทำดีที่สุดแล้วนี่คืออารมณ์ของคนที่นี่ปัญหาของที่เนี่ยด้วยความที่สร้างอาคารเป็นรูปแบบเนี้ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันมีคนที่ทำงานหนักๆเนี่ยอยู่คนเดียวมันจะมีkey person อยู่คนเดียวที่แบบว่าเหมือนกับแบบว่าต้องรับทุกอย่างมาทุกอย่างคนเดียวเลยอะไรอย่างนี้มันจะมีคีย์เพอร์เซนต์ไม่ได้จะอยู่ไกลนะแล้วแต่ด้วยความที่คุณทำตรงเนี้ยเป็นเสากระโดงมันก็กลายเป็นว่าคนนี้เขาต้องรับทั้งหมดแต่เขากลับไม่มีอำนาจหรืออะไรเลยมันเหมือนแบบนึกออกมามันเหมือนความอึดอัดที่ถูกบีบแล้วก็ให้รู้สึกว่ากูทำอะไรไม่ได้เลยทำไมต้องให้กูรับรู้แล้วกูก็แก้ไม่ได้แล้วกูก็มีแต่ปัญหาแล้วกูก็ทำอะไรไม่ได้แล้วก็วนเป็นไซเคิลอย่างเงี้ยตลอดเวลาใส่บุคคลผู้ทีนี้ต้องบอกว่าคนที่ทำงานก็คือตำแหน่งตรงกลางซึ่งคุณก็วางว่าให้คนทำงานนั่งอยู่ตรงนี้ซึ่งเข้าใจเวลาเรามีบริษัทปะแล้วเรามี job description 99% ถ้ามันเป็นบริษัทขนาดกลางอย่างเนี้ยคนต้องทำอะไรก็ได้คืออะไรก็ได้ที่มึงหยิบจับมึงก็ต้องช่วยกันนึกออกปะนี่คือลักษณะของคัมพานีที่ควรจะเป็นแต่มันกลับกลายเป็นว่าไม่ใช่หน้าที่กูไม่ยุ่งไม่ใช่หน้าที่กูไม่ทำไม่ใช่หน้าที่กูทำไมกูจะต้องทำทำไมต้องมาให้กูทำอันนี้ไม่ใช่เรื่องของกูนึกออกไหมพอมันมีตำแหน่งเนี้ยอยู่ตรงเนี้ยทุกคนจะมีอารมณ์นี้เลยว่าไม่ใช่หน้าที่หนูจ่ายเงินหนูมาหนูทำแค่นี้ทำไมต้องให้หนูทำเกินหนูไม่ทำใช่
แล้วมันจะประสาทแดกเพราะอะไรเพราะว่ามึงไม่ทำแล้วงานมันก็ไม่เดินนึกออกปะส่วนอีคนที่อยู่ตรงนี้ทั้งหมดเขาเก็บสต็อกไว้ที่นี่อันนี้แหละคือที่กูปวดหัวที่สุดก็คือเขาเอาตำแหน่งนี้ก็จริงเวลาของออกเนี่ยของออกทีละเยอะๆก็จริงแต่สิ่งที่มันน่ากลัวก็คือตำแหน่งผู้ชายสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรผู้ชายต่ำสุดดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือผู้ชายก็จะมีความรู้สึกว่าเอาหน้าเดี๋ยวมันก็ดีเอาหน้าเดี๋ยวมันก็ดีเขาก็จะพูดแค่นี้แล้วเขาก็จะมีความรู้สึกว่าของหายหรือของเสียก็ซื้อใหม่ไม่เป็นไรคือเขาจะไม่เอาอะไรที่ดีเทลเขาจะไม่สนใจกับปัญหาในระยะยาวเขาจะมีความรู้สึกว่าตรงหน้าว่าแบบแล้วสมมติถ้าเขาเครียดเขาไม่เกิน3 วันเขาก็ทิ้งหมดเลยแล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวว่าใหม่เพราะว่าตำแหน่งเขามันไม่ได้คือตำแหน่งเขาไม่ได้พอตำแหน่งเขาไม่ได้แล้วก็ดันเอามาเป็นสต็อกใช่สต็อกอยู่ตำแหน่งนี้ดีเพราะเวลาออกทีออกเป็นก้อนแต่ว่าหายก็หายเยอะนี่ที่มาดูว่าหายนี่ดูจากตำแหน่งหรือว่าดูจากตัวนี้ลูกดูจากสีแต่ว่าต้องยอมรับถามว่าด้วยความที่ตำแหน่งผู้หญิงเทคชาร์จอยู่แล้วเพราะผู้หญิงสูงสุดแต่ของผู้ชายอ่ะตำแหน่งของผู้ชายกับไม่มีทีนี้พอกับมีแต่ว่ามีแล้วระยะมันมองเห็นนะว่าความต่างชัดเจนทีนี้พอมันเป็นแบบนี้และด้วยความที่ผู้ชายตำแหน่งเล็กสุดต้องบอกว่าเล็กสุดใช่นั่นหมายความว่าทั้งพนักงานทั้งเมียก็จะตัดสินใจแทนเขาจะเป็นคนที่ไม่ยอมตัดสินใจอะไรเลยจะไม่ take response จะแบบไม่เขาเทคแต่เขาจะเทคในลักษณะว่าพอปัญหามันเข้ามาเยอะๆเขาก็จะมีความรู้สึกว่าช่างแม่งเถอะเดี๋ยวเล่าใหม่ซื้อใหม่ของหายได้ซื้อใหม่ถ้ามันเรื่องมากนักก็อย่าไปยุ่งกับมันเขาก็จะออกแนวนี้เขาก็จะบอกเราว่าให้เราเดินหนีหรือให้เราวางซะไม่ไปยุ่งอะไรอย่างเงี้ยออกแนวลักษณะแบบนี้เป็นปะส่วนใหญ่เขาก็จะบอกมาเธอจัดการมาโยนมาให้เราก็ใช่สิเพราะว่ามันตำแหน่งผู้หญิงมันใหญ่กว่าก็ใครต่างให้ตั้งตึกอย่างเงี้ยนี่แหละเขาออกแบบเขาอาจจะคิดเราก็ได้นะพี่จะไม่รู้อ่ะเขาแฮปปี้แล้วกับการที่เราไม่ต้องแบกไงก็คือจบมึงไปทำแล้วกันนะแล้วเนี่ยถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ลูกเขาเข้ามาทำงานเขาจะต้องมีภาระเลี้ยงลูกเขาจะโตไม่ได้เลยถ้าเขาตั้งตึกแบบเขาสร้างตึกแบบนี้แล้วลูกเขาเป็นผู้ชายด้วยดังนั้นมันก็จะกลายเป็นว่าเขาต้องมานั่งแบกลูกเขาแล้วลูกเขาก็ไม่สามารถโตได้ไปกว่าพ่อแม่ได้คือจะข้ามจะใช่คือตำแหน่งผู้ชายมันเลวร้ายอ่ะมันถูกทำลายโดยเป็นชั้นอย่างเงี้ยคือถ้าเราได้เรียนอ่ะเราจะรู้ว่าหลังคาถ้าหลังคาเป็นลักษณะแบบเนี้ยลดหลั่นไปเรื่อยๆลักษณะเงินเรารู้กันอยู่แล้วว่าน้ำคือเงินถ้าน้ำไหลลงมาแล้วลงมาสู่ดินแล้วก่อประโยชน์อันนั้นคือดีที่สุดแต่ถ้าเกิดเป็นลักษณะการไหลหลั่นอย่างเงี้ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยนะก็คือโดยปกติพื้นฐานถ้ามันเป็นสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยมันก็จะกลายเป็นว่าเงินน่ะถูกสปลิตไปหลายทางแล้วก็มีการแบ่งเงินแล้วก็มีการหมุนเงินแต่ของเธอมันดันเป็นสี่เหลี่ยมทีนี้พอเป็นสี่เหลี่ยมพี่อ๋อก็ต้องทายว่าคนที่เนี้ยไม่ได้มีปัญหาของหนี้สินไม่มีปัญหาของหนี้สินต้องพูดอย่างนี้นะต่อให้มีหนี้ก็จะไม่ได้มีน้อยกว่าทรัพย์สินแต่ด้วยความที่พอทำเป็นสี่เหลี่ยมมันก็จะเกิดปัญหามันจะทำทุกอย่างให้เธอมีความรู้สึกว่ากูไม่อยากทำงานแล้วกูอยากเลิกกูเบื่อกูอยากเกษียณกูไม่ไหวแล้วกูไม่เอาแล้วมันจะมีอารมณ์เนี้ยตลอดเวลาเพราะว่าสี่เหลี่ยมมันหมายถึงความมั่นคงมันก็เหมือนพี่อ๋อพูดกับพวกเราว่าคำว่าสีหมายถึงความมั่นคงแต่มั่นคงในอะไรล่ะถ้ามึงจนอย่างมั่นคงก็ได้ไงอันนี้มันก็จะเป็นลักษณะแบบเดียวกันก็คือมันมีความรู้สึกว่ากูไม่เอาแล้วทำไมกูต้องเหนื่อยขนาดนี้คือทำไมกูจะต้องทุกข์ทรมานระดับนี้กูไม่ได้ลำบากขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมมันจะมีอารมณ์อย่างเงี้ยวนเข้ามาในทุกๆไม่ 2-3 เดือนก็จะมีทีนึงแล้วบางทีก็นั่งร้องไห้ว่าทำไมกูจะต้องมาเจอแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วยิ่งสังเกตเลยนะช่วงไหนฝนตกหนักๆช่วงนั้นคือปัญหาเยอะมากลองสังเกตถ้าฝนตกหนักๆแล้วมีน้ำไปนองอยู่ข้างบนแม่งปัญหาเยอะมากยิ่งเยอะขึ้นไม่รู้เท่าไหร่ลองดูไม่ต้องเชื่อพี่อ๋อทดลองเองมึงมีเวลาไม่ล่ะอย่างแรกเลยเวลาฝนตกหนักๆปุ๊บต้องดูว่าเฮ้ยมีอุปกรณ์ในเสียเปล่าวะบางทีไฟมันก็จะดับหรือบางทีแบบลิฟต์ใช้ไม่ได้แบบมันจะมีปัญหามันจุ๊กจิ๊กไม่รู้แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ฝนตกแล้วปีนี้บอกเลยปีนี้เป็นปีที่น้ำเยอะมาก
นั่นหมายความว่าความสนุกสนานของพวกมึงจะเกิดขึ้นหลังพฤษภาไปแล้ว ใช่ แล้วก็เวลาเธอนั่งทำงานเนี่ยพี่อ๋อก็ต้องบอกเลยว่าสิ่งหนึ่งที่พี่อ๋อสอนทั้งหมดการเอาคนงานหันหน้าเข้าหากันเขาจะมีปัญหากันตลอดเวลาแล้วใครให้มึงตั้งโต๊ะทำงานแบบนั้น หันหน้าเข้าหากันประชันกัน ถ้าเกิดว่าชั้นอื่น ไม่ถ้าเกิดว่าชั้นอื่นอะปกติยกเว้นเอนจิเนียร์อย่างเดียวกับการตลาดที่หันหน้าชนกัน กูเห็นทุกโต๊ะหันหน้าหากันหมดเลยอ่ะคุณตุ๊กคะ อ๋อ แล้วขอโทษนะ คนบางคนหันหลังให้ตึก หมายความว่าเขาจะไม่รู้เหี้ยแล้วเขาไม่สนใจด้วย ชั้นฝ่ายขายที่หันหน้าชนกันเหมือนกับว่า ใช่ เคยฟังพี่อ๋อนิดนึง แต่ว่าจับมันนิดเดียวนะที่แบบว่าพอหันหน้าชนกันมันจะแบบแบบมันแข่งขันกันอะไรอย่างเงี้ยฝ่ายขาย มันก็จะกัดกันมึงรู้ใช่ไหม ไม่เป็นไรหันใหม่ได้ผมทำปักไว้หลายอัน คือการที่เราเอาเขาถ้าเขาอยู่ทีมเดียวกันแล้วเขาหันหน้าเข้าหากันเขาจะกัดกันนะคะคุณคะ แต่นี่คือต่างคนต่างทำยอดขายกันอย่างเดียวเลย อันนี้ผมเป็นคนสร้างตึกแต่เขาเนี่ยว างเลเยอร์ ผมก็ให้เขาวางเนี่ยคือผมเหมือนส่งมอบอาคารเหมือนตึกแถวให้เขาอะ แต่ว่าข้อหนึ่งก็คือเขาเอาหัวหน้าไว้ตรงนี้หมดใช่ไหมห้องตุ๊กกับห้องเราก็อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้เหรอ ใช่อยู่ตรงนี้ เนี่ยอยู่สอง เนี่ยคือทุกอย่างอะมันคือ2 กับ 9หมดทีนี้พอเป็น9อ่ะทุกอย่างมันก็ลุมมาอยู่ที่ตรงกลางถามว่าตำแหน่งหัวหน้าอยู่ตรงนี้ได้ไหมพี่อ๋อไม่ได้บอกว่าไม่ดี แล้ววิธีนั่งของเธอก็คือใช้ได้ก็คือหันไปหน้าตึกซึ่งพี่อ๋อโอเค คือที่พี่อ๋อห่วงอะคือห่วงเด็กๆพี่อ๋อไม่ได้ห่วงเรา2 คน นี่ไปดูบ้านเนี่ยท่านที่มีขนาดนี้ที่บ้าน ที่บ้านถ้าเขาเอาชักโครกเก็บตังค์ให้ดีแล้วกันนะ โน่ก็ดูจากบริษัทมาบอกได้เลยว่ามันไม่ได้มีปัญหาเรื่องเงิน แต่อย่างที่บอกอะเป็นตราบใดที่หลังคายังเป็นอย่างเงี้ยวันใดที่ฝนตกและช่วงไหนที่ตกหนัก น้ำขัง ปัญหามันจะยิ่งกว่านี้ ถ้าเราขึ้นคานมาสองฝั่งให้เท่ากันครับ แล้วถ้ามันเอียงถูกอะแล้วมันต้องเอียงลงไปฝั่งนู้นอะหลังคามันจะเป็นรูปนี้ มันจะไม่ใช่สี่เหลี่ยมแล้ว ใช่ถ้ามันเอียงอย่างเงี้ยโอเค มันเอียง แล้วทีนี้เนี่ยเราสามารถวางโซล่าร์ มันจำเป็นต้องเอียง แต่มันต้องทำให้ทั้งหมดเนี่ยเป็นชายคาเดียวกัน ประเด็น พี่อ๋อพูดนี้สิ่งที่เราบอกเราทำปรึกษาอันเนี้ยทำไม่ได้ ยังไงก็ไม่ได้ สเต็ป เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือตำแหน่งผู้ชายจะต้องเทียบเท่ากันมันถึงจะแข็ง อ๋อมันต้องเท่ากันแต่ถ้ามันดิฟกันนิดหน่อยที่ตัวปลายอาคารเนี่ยตรงเนี้ยมันจะเป็นพวกสายล่อฟ้าเนี่ยดิฟกันช่วงเนี้ยน้อยมาก 10% ก็พี่อ๋อถึงได้บอกไงว่าตัวนี้พี่อ๋อรับได้ โอเค แต่ตัวเนี้ย มันต่างเกิน โอ ไป เค มันต่างเกินไปพอมันต่างเกินไปตำแหน่ง เดี๋ยวต้องหาวิธี กลายเป็น คือดีที่สุดเนี่ยคือเป็น อยากให้เสมอกัน ให้เสมอกันใช่ไหมจะได้ไปคำนวณโหลด ลักษณะตำแหน่งของบ้านลักษณะเนี้ยมันคือบ้านของยุโรปซึ่งไม่ใช่บ้านอย่างบ้าน ฝ เรา นตกน้อยครับ คือประเทศที่ยุโรปเนี่ยเขาจะมีฝนที่ค่อนข้างน้อยกว่าเรา เวลาเขาทำหลังคาเขาทำเป็นสี่เหลี่ยมได้ แล้วคนที่นั่นเนี่ยเขาจะเป็นพวกประเภท บ้างงาน เขาทำงานแบบ เขาไม่สนลูกหลาน ฝรั่งเขาไม่สนใจลูกหลานใช่ ทีนี้พอเขาไม่สนใจลูกหลานการที่เขาจะมีหลังคาแบบนี้จึงไม่ผิด ตอนนี้สิ่งที่อยากได้ คืออยากให้ผู้ชายมีอำนาจเหนือลูกน้อง ไม่ใช่มีอำนาจเหนือผู้หญิงนะกูต้องการให้มีอำนาจเหนือลูกน้อง เพราะอย่างน้อยลูก ทุกวันเนี้ยมันกลายเป็นว่าเราต้องงอเขา ต้อง อะ เกรงใจ ทั้งที่จริงกูเป็นคนจ่ายเงินอะกูก็งงเหมือนกันเนี่ยแหละคือเหตุผลที่พี่อ๋อไม่ค่อยอยากดูฮวงจุ้ยเพราะพี่อ๋อเบื่อก็ตรงเนี้ยแหละคือพอมันมาหลังจากที่มันเสร็จแล้วอะมันแก้ยากมากเพราะว่าโดยเฉพาะตำแหน่งที่หายไปนึกออกปะ แก้ตอนแรกเนี่ยมันต้องแบ่งเป็น2 สเต็ปแน่นอนถ้าอย่างนี้หนึ่งเนี่ยเดี๋ยวผมไปคิดก่อนว่าทำยังไงจะชิดตำแหน่งผู้ชายขึ้นมา แต่ตำแหน่งผู้หญิงให้สมบูรณ์คือกูตบโซล่าร์เซลล์เลยจบเลย อันนั้นคือจบแล้ว จบเลย ก็คือให้ตำแหน่งผู้หญิงสมบูรณ์อย่างที่บอกแบ่งเป็น2 ข้อ อันนี้เริ่มได้ก่อน ใช่ สเตจแรกก็ปรับ 2 ข้อ1เนี่ยให้เขาย้ายมาอยู่ห้องทำงานผม คือคนเหยียบหัวน้อยหน่อย แล้วคนที่เหยียบหัวเขาเนี่ยคือผม คืออยู่ห้องตำแหน่งบัญชีแทน คือบอกได้เลยว่าการแก้ตัวนี้ถ้าไม่เข้าไม่ต้องทำเลย ต้องเข้าตัวนี้ใช่ไหม ใช่มันจะไม่ เข้าเป็นหลังคา ใช่ มันจะไม่ต่างเลย ดังนั้นคือจะชิปมากชิปน้อยค่าคือเท่ากัน อ๋อต้องเข้า ดังนั้น นะ คือ โอ ไม่ เค ต้องทำเลยดีกว่า เปลืองเงินจริง งั้นต้องไปเอาแบบเนี่ยไปดูฐานรากว่า ไหวไหม ไหวไหมถ้าไหว ว่าตรงนี้ เนี่ย ก็แบบอาจจะเป็นแค่ห้องทำงานพวกพี่ก็ได้ที่แบบไม่ต้องหนักมากอะไรอย่างงี้ย เราก็คิดว่าอย่างนั้นแหละ เอียงไง แต่ถามว่าทำโซล่าร์แล้วผลของโซล่าร์มันจะมีอะไรอีกป่ะ ไม่มีค่ะ ขอแค่น้ำอย่าทำพัง เพราะว่าโซล่าร์ไม่เหมาะกับบ้านเรากูพูดได้แค่นี้
การตลาดอะให้เขาหันอย่างเงี้ยเขาจะรู้ทั้งหมดแล้วมันจะทำให้ง่ายกว่า โอเคตลาดหันไปให้หมดอ่ะมานั่งตรงนี้นะจ๊ะ มาโอเค บัญชีหัน เพราะว่า ข้าง หันหน้าทางนี้ เซลล์หันเหมือนบัญชีได้ไหมครับ บัญชี เซลล์หันเหมือนบัญชีได้ไหมได้ถ้าคุณไม่อยากให้เขารู้ทุกเรื่องอะแกเห็นไหม ก็หันหน้าชน มึงให้เขาหันหลังด้วยไอ้พวกที่หันหลังเนี่ย ขอโทษนะ ขายแล้วนำปัญหามานะเพราะอะไรรู้ไหม รับ มั ไม่ น ดู ขายอย่างเดียวไม่ดูอย่างอื่นเลยอ่ะ ปัจจะซื้อก็ปัจจะซื้อโอเคหันข้าง ไปจะซื้อไม่มีปัญหาอยู่แล้ว อันนี้หันหน้าไป อันนี้งานของมันไม่เดือดร้อนใช่ เห็นว่าบุคคลมันควรจะรู้ทุกเรื่องอะไรเงี้ยก็เลยให้หันหน้าออกส่วนพวกนี้ก็เลยหันข้าง ก็สรุปหันข้างทั้งตึกเนี่ยง่ายๆเพราะคุณเซ็ตมาเซ็ตบัญชีก็หันข้างไปแล้ว ใช่ทุกอย่างหันข้างให้หมดเนี่ยพี่ ก็คือเขาเดินเข้ามาแล้วเขา กว่า หันหน้า อย่า เรา หัน เห็น หลัง คนอ กู อก ขอร้องปวดหัวอ่ะจบต้องจะตายเครียด แล้วมันมีอีกอันหนึ่งตรงมุมตรงเนี้ยที่หรอตรงเนี้ยที่มองไม่เห็นเนี่ยเป็นห้องช่าง อ๋อเนี่ยเหรอ พูดเลยอย่างว่าช่างเนี่ยจะเป็นอะไรที่คุณแบบแทบจะไม่ยุ่งกับมันเลยเหมือนกับให้มันเป็นเทวดาที่เนี่ยแล้วมันจะ ใช่ สูงหัวกันอยู่ในนั้น ใช่ แล้วบางวันมันก็ไม่ทำงาน ใช่ เที่ยก็นั่งเมามอยนั่งแดดนั่งหาก็มึงเอาเดี๋ยวทำอย่างขอโทษนะขออนุญาตพูดหน่อยตำแหน่งที่ใหญ่ที่สุดของพื้นที่มึงเอาไว้ให้ช่างอะมึงคิดดิแล้วมึงจะชนะมันไหมอ่ะ เทวดา มึงเอาตำแหน่งที่ดีที่สุดของที่นี่อะไปให้มันอะเดี๋ยวถามหน่อย ตรงยาว อย่าบอกตัวเองว่าเป็น นั่นแห สิท ละ ธิ์คุณนะคุณอยากลอง ตำแหน่งที่ช่างคน แล้วมันบอกว่าพื้นที่ด้านข้างมันเหลือเขาก็เลยเอาพื้นที่ด้านข้างไปให้ช่าง เพราะว่าบ้านเราอ่ะให้ช่างอยู่ตำแหน่งนี้ เนี่ยเราต้องยอมรับเลยว่าตำแหน่งตรงเนี้ยตำแหน่งนี้ทั้งหมดเนี่ยมันคือตำแหน่งที่เราคุมได้ค่ะแต่เราอ่ะดันเอาทุกตำแหน่งที่สำคัญอ่ะไปให้พวกเขาหมดเลยอ่ะอย่างเงี้ยเนี่ย โอเคค่ะ เป็นยังไงคะหลังจากที่เรานะคะได้ดูเรียบร้อยแล้วนะคะว่าฮวงจุ้ยของสถานที่ทำงานเนี่ยมันจะต่างจากที่บ้านถูกไหมคะเพราะว่าเราอยู่ที่บ้านเนี่ยเราก็จะดูอะไรสุขภาพใช่ไหมดูการเป็นไปของครอบครัวสายสัมพันธ์พ่อลูกนั่นนี่นู่นนั่นนะคะแต่ถ้าเรามาที่ดูฮวงจุ้ยของออฟฟิศนะคะเราก็จะดูว่าคุมคนอยู่ไหมนะคะทำงานได้ไหมอะไรยังไงนะคะก็เดี๋ยวเราเจอกันเทปหน้านะคะว่าเราจะพาไปดูฮวงจุ้ยอะไรกันต่อค่ะ